สถานการณ์โลกก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าแพทย์ชื่อดังของฉนวนกาซานั้นเสียชีวิตในเรือนจำของอิสราเอลนะครับหลังถูกควบคุมตัวนานกว่า5เดือนด้านอิสราเอลนั้นออกมาชี้แจงบอกว่าแพทย์คนดังกล่าวถูกจับด้วยเกี่ยวพันกับความมั่นคงของชาตินะครับสมาคมนักโทษปาเลสไตน์2 แห่งออกแถลงการนะครับระบุนายแพทย์อัดนันอัลเบิร์ตอายุ50 ปีหัวหน้าแผนกศัลยกรรมกระดูกที่โรงพยาบาลอัลชิฟาซึ่งเป็นสถานพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาถูกกองกำลังอิสราเอลนั้นควบคุมตัวและต่อมาก็ได้ถูกสังหารด้วยการทรมานหลังถูกควบคุมตัวมาตั้งแต่เดือนธันวาคมรวมนานกว่า5เดือนทั้งนี้โดยปกติของอัลเบิร์ตนั้นเนี่ยครับจะเดินทางไปยังโรงพยาบาลต่างๆในฉนวนกาซาอยู่เป็นประจำเพื่อดูแลผู้ป่วยและก็ในช่วงเวลาที่ถูกจับกุมอัลเบิร์ตนั้นกำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอัลดาซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และผู้ป่วยหลายคนถูกจับกุมร่วมกับเขาขณะที่ร่างของอัลเบิร์ตนั้นยังอยู่ในการควบคุมของอิสราเอลด้านโฆษกกองทัพอิสราเอลรายหนึ่งเนี่ยไม่เปิดเผยชื่อบอกว่าหน่วยงานราชทัณฑ์ได้ประกาศให้อัลเบิร์ตเสียชีวิตเมื่อวันที่19 เมษายนระหว่างอยู่ที่เรือนจำโอเฟอร์ที่อิสราเอลควบคุมอยู่ในเขตเวสต์แบงค์ที่ถูกยึดครองโดยอัลเบิร์ตนั้นถูกควบคุมตัวด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติอย่างไรก็ดีทางกองทัพก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดเพิ่มเติมต่อการเสียชีวิตของอัลเบิร์ตทั้งนี้อิสราเอลมักกล่าวหาว่ากลุ่มฮามาสใช้โรงพยาบาลเพื่อจุดประสงค์ทางทหารและแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลก็สมรู้ร่วมคิดด้วยขณะที่ทางด้านฟรานเชสกาอัลบาเนซีผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติด้านดินแดนปาเลสไตน์ก็โพสต์ข้อความเนี่ยครับบอกว่าตนตื่นตระหนกอย่างยิ่งต่อการเสียชีวิตของแพทย์ชื่อดังรายนี้ตนขอเรียกร้องให้ชุมชนนักการทูตเข้าแทรกแซงด้วยมาตรการที่เป็นรูปธรรมเพื่อปกป้องชาวปาเลสไตน์ตอนนี้ไม่มีชาวปาเลสไตน์คนใดที่ปลอดภัยภายใต้การยึดครองของอิสราเอลในปัจจุบันด้านกลุ่มแพทย์รวมถึงองค์การอนามัยโลกเรียกร้องให้หยุดการโจมตีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซามาแล้วหลายต่อหลายครั้งซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ก็ออกแถลงการระบุว่าการเสียชีวิตของอัลเบิร์ตนั้นทำให้จำนวนบุคลากรทางการแพทย์ที่ถูกอิสราเอลสังหารนับตั้งแต่7 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีจำนวนสูงสุดถึง496 รายทั้งนี้สมาคมที่เป็นตัวแทนของนักโทษก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอัลเบิร์ตนั้นคือการจงใจลอบสังหารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการกำหนดเป้าหมายแพทย์และระบบการดูแลสุขภาพในฉนวนกาซาอย่างเป็นระบบของอิสราเอลขณะที่นักโทษได้รับการปล่อยตัวได้แบ่งปันเรื่องราวภายในที่เกี่ยวกับการทรมานและความอัปยศอดสูที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเรือนจำอิสราเอลต้องทนทุกข์ทรมานเป็นพิเศษรวมถึงคำให้การของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำก็พูดถึงการถูกทุบตีอย่างรุนแรงการขาดอาหารขาดน้ำและก็การบังคับให้ปฏิบัติตัวอย่างน่าอายเช่นการถูกล่ามโซ่และถูกบังคับให้คลานซึ่งอิสราเอลโต้ตอบว่าอิสราเอลนั้นปฏิบัติต่อนักโทษเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศเช่นเดียวกับนักโทษการเมืองคนอื่นที่อิสราเอลจับกุมตั้งแต่เดือนตุลาคมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนั้นต้องเผชิญกับผลกระทบด้านสุขภาพที่ร้ายแรงในระยะยาวหลายคนได้รับบาดเจ็บจากกระดูกหักบาดเจ็บที่อื่นๆเกิดขึ้นในช่วงต้นของการถูกควบคุมตัวจนเห็นได้ชัดว่าร่างกายนั้นทรุดโทรมรวมถึงน้ำหนักก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญรูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไปด้วยครับขณะที่สถานการณ์เกิดขึ้นนะคะในฉนวนกาซาเนี่ยดูเหมือนว่าความช่วยเหลือก็ไม่สามารถที่จะส่งมอบความช่วยเหลือให้กับพลเมืองชาวปาเลสไตน์ได้อย่างเพียงพอเมื่อเดือนที่แล้วค่ะทางตุรกีเนี่ยเขามีการกำหนดข้อจำกัดกับทางการอิสราเอลในเรื่องของการค้านะคะโดยมองว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่สามารถตอบโต้ไปที่อิสราเอลได้ขณะเดียวกันนะคะล่าสุดนี้กระทรวงพาณิชย์ของตุรกีเนี่ยได้มีการประกาศแถลงการณตอนนี้ก็คือเรื่องของการทำธุรกรรมส่งออกแล้วก็นำเข้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลระหว่างอิสราเอลกับทูรกีนั้นได้หยุดลงแล้วครอบคลุมไปทุกผลิตภัณฑ์ซึ่งทางทูรกีเองเนี่ยจะมีการบังคับมาตรการใหม่นี้อย่างเคร่งครัดจนกว่ารัฐบาลอิสราเอลเนี่ยจะเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าสู่ฉนวนกาซาเพียงพอแล้วก็ไม่ติดขัดถ้าไปดูมูลค่าการค้าระหว่างอิสราเอลกับทูรกีเนี่ยเมื่อปี 2023 อยู่ที่ราวๆตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 250,000 ล้านบาทด้วยกันขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลค่ะอย่างอิสราเอลแคสเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทางการของทูรกีเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นเผด็จการไม่นึกถึงผลประโยชน์ของนักธุรกิจแล้วก็ประชาชนชาวทูรกีแล้วก็เป็นการเพิกเฉยต่อข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศขณะเดียวกันนะคะยังมีการสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยหาทางเลือกอื่นทดแทนการค้ากับทูรกีโดยมุ่งเน้นไปที่การผลิตระดับท้องถิ่นรวมไปถึงการนำเข้าจากประเทศอื่นด้วยค่ะในขณะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนั้นก็ออกแถลงการนะครับขึ้นบัญชีดำนายพลนะครับรวมถึงพลเมืองสหรัฐ7 คนรวมด้วยกันนะครับนั่นอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านพลเอกไบรอันเฟรนตันผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหรัฐและพลเรือโทแบรสคูเปอร์อดีตผู้บัญชาการกองเรือที่5ของสหรัฐซึ่งมีขอบเขตปฏิบัติการครอบคลุมอ่าวเปอร์เซีย
ทะเลอาหรับและก็ทะเลแดงขณะเดียวกันนั้นรัฐบาลของอิหร่านประกาศคว่ำบาตรพลเมืองอังกฤษหลายคนรวมถึงแกรนด์แชฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษและทางด้านพลเอกเซอร์เจมส์ฮอคเคนฮาวผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางยุทธศาสตร์แห่งกองทัพของอังกฤษนะครับนอกจากนี้บริษัทล็อกฮีดมาร์ตินผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลกจากสหรัฐและบริษัทเชฟรอนหนึ่งในผู้ให้บริการด้านพลังงานข้ามชาติรายใหญ่ของโลกจากสหรัฐและผู้ผลิตอาวุธและพลังงานอีกหลายแห่งของอังกฤษอยู่ในบัญชีรายชื่อคว่ำบาตรครั้งนี้ด้วยทั้งนี้มาตรการดังกล่าวของอิหร่านนั้นครอบคลุมการปิดกั้นการทำธุรกรรมการเงินการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของบุคคลและนิติบุคคลในรายชื่อที่อยู่ในขอบเขตอำนาจของรัฐบาลอิหร่านการไม่อนุมัติวีซ่าการห้ามบุคคลทั้งหมดตามที่ปรากฏอยู่ในรายชื่อเดินทางเข้าอิหร่านเพื่อเป็นการตอบโต้ที่พวกเขานั้นไปสนับสนุนอิสราเอลทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในกาซาซึ่งยืดเยื้อมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 แล้วก็ฆ่าชีวิตประชาชนในกาซาไปแล้วมากกว่า 34,000 รายด้วยกันครับส่วนการประท้วงนะคะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือว่าที่ประเทศอื่นเองก็ตามเนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่าที่จะมีความตึงเครียดมากที่สุดเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยนะคะหลายแห่งอย่างเช่นล่าสุดนี้เนี่ยที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในรัฐแคลิฟอร์เนียมีการประท้วงนะคะของกลุ่มผู้ประท้วงนักศึกษาที่ต้องการที่จะเรียกร้องให้ทางการอิสราเอลเนี่ยมีการยุติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปส่งมอบความช่วยเหลือหรือว่าอาวุธเองก็ตามแล้วก็เป็นการกดดันให้ผู้นำสหรัฐอย่างโจไบเดนหยุดให้ความช่วยเหลือทางการอิสราเอลจะเห็นว่ามีทั้งเต็นท์นะที่นอนพักค้างคืนในพื้นที่บางส่วนของไวท์พลาซ่าภายในแคมปัสของแคลิฟอร์เนียเหนือปรากฏว่ามันมีภาพหนึ่งคุณผู้ชมเป็นภาพที่ผู้ประท้วงในมหาวิทยาลัยเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไปสังเกตเห็นว่ามีอยู่บุคคลหนึ่งลักษณะก็คือมีการสวมเหมือนคล้ายๆสวมโม่งดำแล้วก็มีการคาดผ้าสีเขียวลักษณะที่ทางสหรัฐอเมริกามีการกล่าวอ้างคือบอกว่าคล้ายคลึงกับกลุ่มฮามาสมีการสวมแว่นตาที่ดูเป็นการพลางตัวอยู่ปรากฏว่าพอมีภาพนี้ออกมาในโลกโซเชียลนะคะมหาวิทยาลัยมีการแถลงการทันทีแล้วก็วิตกกังวลถึงภาพที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโซเชียลว่าภาพนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ภายในไวท์พลาซ่าลักษณะคล้ายกับสมาชิกของกลุ่มฮามาสก็เลยรู้สึกว่ากังวลใจหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มีการส่งภาพนี้ให้กับทาง FBI ของสหรัฐอเมริกาในการตรวจเช็คด้วยค่ะครับในขณะที่ศูนย์ข้อมูลทางน้ำของกองกำลังผสมทางทะเลที่ร่วมกันจัดตั้งขึ้นโดยพันธมิตร43 ชาติเพื่อดูแลเส้นทางการสัญจรทางทะเลในพื้นที่สำคัญได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าเรือขนส่งสินค้าอย่าง MSC Orion ซึ่งติดธงของโปรตุเกสได้ถูกโจมตีด้วยโดรนจากกลุ่มฮูตีในเยเมนนะครับเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาขณะแล่นอยู่ในมหาสมุทรอินเดียห่างจากจะงอยของแอฟริกานะครับหรือว่าแหลมแอฟริกาเนี่ยทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 550 ถึง 700 กิโลเมตรแม้ตัวเรือนั้นจะได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยและผู้ที่ทำงานบนเรือทุกคนปลอดภัยแต่เหตุการณ์นี้นับเป็นครั้งแรกที่มีการยืนยันโดยกลุ่มฮูตีได้โจมตีกินพื้นที่ลึกเข้าไปในทะเลนอกชายฝั่งเยเมนนับตั้งแต่เปิดฉากโจมตีเรือที่มีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอลหรือชาติตะวันตกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนชาวปาเลสไตน์และกลุ่มฮามาสท่ามกลางสงครามในกาซานอกจากจุดที่เรือ MSC Orion ถูกโจมตียังสร้างความกังวลว่ากลุ่มฮูตีหรือว่าอิหร่านนั้นซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักอาจมีขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้ในพื้นที่ที่อยู่ห่างออกไปในมหาสมุทรอินเดียโดยพื้นที่เป้าหมายหลักของกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวส่วนใหญ่อยู่ในทะเลแดงอ่าวเอเดนและก็ช่องแคบบับอัลบันดับซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ใกล้กับชายฝั่งของเยเมนแต่จุดที่เกิดเหตุกับเรือ MSC Orion นั้นอยู่ไกลออกไปส่วนที่สหรัฐและสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายด้วยความตระหนักต่อพฤติกรรมของชาวยิวการต่อต้านชาวยิวร่างกฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดว่าเมื่อกระทรวงศึกษาธิการมีเหตุให้ต้องปฏิบัติตามกฎหมายรัฐบาลกลางที่เกี่ยวข้องกับการเลือกปฏิบัติการบังคับใช้รวมถึงพฤติกรรมต่อต้านชาวยิวโดยยึดความหมายที่นิยามไว้ในองค์กรพันธมิตรสากลเพื่อรำลึกถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวส่วนผู้คัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้โต้แย้งว่านิยามคำว่าพฤติกรรมต่อต้านชาวยิวมีความหมายกว้างเกินไปและอาจนำไปสู่ปัญหาการปิดกั้นการแสดงออกครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ